เมื่อกี้แดงแล้วยิงต่อนะครับแม็กใช้เกาะสีทรายที่มันมีเสียงหรือเปล่าคนเมื่อกี้เนี่ยมันมีเสียงดังหรือเปล่าจบเกมแล้วนะครับ